พามาชมรถไถน้อยหรือรถไถมินิที่เป็นรถสร้างเองนะครับอันนี้ใช้สาแหลกของรถกระบะนะครับ2 อันพอดีมีอะไหล่เก่าอยู่ตัวโครงก็เป็นเหล็กฉาก2 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นเหล็กฉาก2 นิ้วนี่ก็เป็นเหล็กแบนธรรมดาส่วนตัวนี้ก็เอาเหล็กฉากมาประกบกันนะครับเป็นเสาหลังนะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กแบนที่สร้างจากยึดธรรมดานะครับก้อนนี้จะเป็นแฮนด์ขึ้นไปในส่วนของตุ๊กตาลูกปืนตุ๊กตานะครับอันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ใช้เหล็กกล่อง4x2มาดูที่แฮนด์นะครับมีอะไรบ้างที่แฮนด์จะมีมือพัดนะครับมียี่ห้อด้วยอ่านว่าโดมิโนสายคัดก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับตอนนี้จะเป็นสวิตช์ดับเครื่องนะครับอันนี้ยังไม่ได้เดินสายไฟส่วนอันนี้ก็เป็นคันเกียร์ของรถดำนะครับนี่ก็เป็นเหมือนเกียร์โยงระบบกลไกเกียร์ก็แค่เป็นขาโยงเฉยๆเกียร์โยงมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เหล็กดันโซ่จะเป็นตัวดันโซ่แบบอัตโนมัตินะครับใช้แรงของสปริงนะครับส่วนสเตอร์ที่ใช้อันนี้จะเป็นข้างบนตัวหน้านี้14นะครับข้างล่าง52ก่อนหน้านี้คันแรกทำไปใช้สเตอร์บน13ล่าง58ทีนี้ความเร็วมันน้อยไปนะครับก็เลยคันนี้เป็นคันที่2ก็เลยปรับแบบส่วนการตั้งสายพานก็จะใช้เป็นการสไลด์นี่นะครับมีรูสไลด์ของเครื่องยนต์นะครับผลักเดินหน้าถอยหลังเพื่อปรับตั้งสายพานให้ตึงนะครับอันนี้ถ่ายให้ดูก่อนทำสีนะครับจะรื้อทำสีแล้ว